เรื่องช้อนทองกับช้อนไม้เด็กชายคนหนึ่งเกิดในบ้านยากจนเขาใช้ช้อนไม้เก่าๆกินข้าวทุกวันแต่เขากลับมองเห็นเพื่อนรวยใช้ช้อนเงินช้อนทองแล้วก็คิดในใจว่าถ้าเราได้ใช้ช้อนแบบนั้นชีวิตคงจะดีขึ้นแน่ๆวันหนึ่งเขาเติบโตและมีเงินพอจึงซื้อช้อนเงินช้อนทองมาใช้แต่เมื่อได้ลองใช้เขากลับรู้ว่ารสชาติข้าวก็ยังเหมือนเดิมและเขาก็คิดถึงบ้านหลังเล็กกับรอยยิ้มของแม่ในวัยเด็กข้อคิดสอนใจคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เราถืออะไรในมือแต่อยู่ที่ใจเรารู้จักพอแค่ไหนต่างหาก